สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านโคซ่าทะเลเผาบุฟเฟ่239 บาทนะครับเด็ดเลยนะครับเมนูบุฟเฟ่นะฮะซีฟู้ดนะครับทะเลเผาตามที่หลายๆคนถูกปากถูกอกถูกใจกันเลยครับเดี๋ยวเราไปนั่งคุยข้างในครับมีอาหารต่างๆมากมายตามผมมาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับทางผู้ดูแลร้านแล้วนะครับชื่อคุณเบิร์ตสวัสดีครับคุณเบิร์ตครับโอ้โหน่าทานมากนะฮะคุณเบิร์ตครับโอ้โหนี่ก็ร้านโคซ่าบุฟเฟ่ทะเลเผานะครับ239 บาทเต้าหัว239 บาทครับผมคุณเบิร์ตครับเปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วครับประมาณ8 เดือนครับผมร้านนี้ครับมีกี่สาขาครับตอนนี้มีสาขาเดียวครับผมที่ตลาดบุญทรัพย์เนี่ยครับตรงแยกบางบ้านกลางกับตรงข้ามปั๊มปตทเนี่ยครับจะอยู่เยื้องกันอยู่เยื้องกันนะคุณผู้ชมก็จะเห็นป้ายนะครับโคซ่าทะเลเผานะครับบุฟเฟ่239 บาทครับน่าทานมากคุณเบิร์ตแนะนำเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเตาอะไรเนี่ยอันนี้เป็นเตาหมูกระทะธรรมดาครับแต่ส่วนตัวนี้เป็นเตาเผาไว้สำหรับเราเน้นเป็นทะเลเผาอะฮะก็คือพวกปิ้งย่างอะไรพวกนี้ครับตามชื่อร้านนี้เลยถ้างั้นเรามาเริ่มกันที่ทะเลเผานี้ก่อนครับผมเตานี้ก่อนเลยนะครับซึ่งวัตถุดิบที่เรามาใช้เผานี้ก็มีอะไรบ้างครับด้านหน้าเลยเริ่มจากนี่จะมีตัวนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นปูกับกุ้งมากกว่าครับที่เป็นตัวเผาเพราะตัวนี้เป็นอย่างอันนี้เป็นเมนูทานเล่นเริ่มจากทานเล่นก่อนนี่คือเป็นเมนูหอยนางรมครับเมนูผมก็จะมีเครื่องเคียงก็จะมีเป็นพวกกระเทียมแล้วก็พวกน้ำพริกเผากับพวกผักหอยนางรมนะฮะโอ้โหตัวใหญ่ร้านนี้ตัวใหญ่มากทีเด็ดเลยครับทีเด็ดใช่อันนี้ทีเด็ดเลยคุณเบิร์ตขอแนะนำเลยทีเด็ดเลยโอ้เครื่องเคียงนะครับอะไรมาจิ้มนะใช่ครับผมใส่ผสมรวมกันแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นตัวเด็ดอีกทีหนึ่งครับผมอันนี้เด็ดมากครับต่อมาตอนนี้ก็จะเป็นกุ้งนะเป็นกุ้งครับผมกุ้งอันนี้จะเป็นกุ้งที่น็อกแล้วกุ้งน็อกแล้วตัวนี้นะตัวนี้สีมันจะเข้มกว่ากุ้งสดที่เราเพิ่งน็อกมันจะสีอ่อนกว่ามีทั้งกุ้งน็อกแล้วก็กุ้งสดกุ้งเป็นใช่ถ้าเกิดคนกลัวทำบาปก็กินกุ้งไปกุ้งน็อกแล้วถ้าเกิดแบบคนแบบชอบของสดใหม่หน่อยก็จะเป็นกุ้งที่ยังไม่น็อกแล้วแต่ความสะดวกนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ขั้นเด่นนั้นแดงก็ปลาหมึกใช่ครับปลาหมึกก็เป็นของอาหารทะเลทั่วไปครับที่ว่ามันต้องมีอยู่แล้วเป็นเบสิกอยู่แล้วใช่ครับของปลาหมึกนี่ก็สดใหม่เลยสดใหม่ครับสดทุกวันครับผมแล้วก็ตัวมีหยกก็เป็นของทานเล่นครับเมนูทานเล่นก็จะมีประมาณ 5-6 อย่างของในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นก็เป็นมีหยกแล้วก็จะมีเป็นปูผัดผงกะหรี่อยู่ข้างหน้าด้านหน้านี้ก็เป็นปูผัดผงกะหรี่ใช่ครับผมแล้วก็มีข้าวผัดไส้กรอกพวกนี้เป็นเมนูเหมือนกันใช่ที่นะครับแล้วก็เมนูทานเล่นอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำเข้ามาใหม่ก็เป็นพวกเนื้อย่างกับไส้ย่างไส้ย่างใช่ครับผมจะเป็นเหมือนพวกเนื้อคอหมูย่างแล้วก็เป็นพวกไส้ย่างแห้งๆแบบมีน้ำจิ้มแจ่วอันนี้อร่อยมากครับแล้วก็อีกเตานี้ก็จะเป็นหมูกระทะครับผมทั่วไปก็จะเป็นแบบเบสิกทั่วไปตามร้านที่อื่นก็จะมีทั้งเนื้อทั้งเครื่องในเป็นพวกตับอะไรพวกนี้ครับนี่ที่ตับนะครับใช่แล้วก็จะมีเป็นชุดผักนะครับไปผักมีประกอบหลายอย่างนะครับมีไข่ด้วยใช่ก็จะมีพวกผักกาดพวกเผ็ดพวกถั่วข้าวโพดแล้วก็นู่นครับนี่อะไรพวกนี้ครับเนื้อหมูก็เป็นหมู3 ชั้นก็มี3 ชั้นชิ้นโตๆนะใช่โอ้โหอันนี้หมูชิ้นนะครับมีทั้งไก่ด้วยครับครับตัวนี้ครับตัวนี้ก็เป็นไก่หมักซอสไก่หมักซอสนะสีสันน่าทานมากใช่มันจะรสชาติอีกแบบนึงกับไก่ทั่วไปนิดนึงหมักซอสจะอร่อยยังไงคุณผู้ชมต้องมาทานด้วยตัวกันเองอันนี้ผ้าคีริ้วใช่เป็นส่วนของเนื้อก็คือสำหรับลูกค้าที่เป็นมุสลิมหรืออิสลามครับเพราะว่าลูกค้าเราก็คือจะมีบางส่วนที่เป็นอิสลามเหมือนกันบางทีเข้ามาอย่างน้ำซุปเองจะคอนเซ็ปต์คือเป็นน้ำซุปหมูอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นลูกค้าอิสลามเราก็จะทำน้ำซุปไก่ให้แยกต่างหากใช่ทำต่างหากให้เลยหม้อต่างหากเลยก็คือทำใหม่เลยทำให้ลูกค้าเฉพาะโต๊ะไปเลยคุณผู้ชมสบายใจได้นะครับไม่ว่าจะพุทธหรืออิสลามนะครับสบายใจได้เลยแล้วก็น้ำเครื่องดื่มครับตอนนี้ก็คือเป็นบุฟเฟ่น้ำแล้วก็จะมีเป็นน้ำพันธุ์ที่มาใหม่แล้วก็เป็นน้ำส้มจริงๆมีน้ำมะงุ่นด้วยแต่ทางนี้พอดีทางร้านคือผงน้ำมะงุ่นมันหมดเราไม่ได้เตรียมแล้วก็จะเป็นน้ำเปล่าที่ว่าเป็นเครื่องกดแล้วก็จะมีเป็นน้ำอัดลมนะครับพวกน้ำอัดลมทั่วไปที่พร้อมทานกดได้เลยได้เลยนะครับบริการตัวเองกดได้เลยนะครับน้ำดื่มทั่วไปน้ำเปล่านะครับโอ้โหนะครับคุณเบิร์ตครับอยากทราบเบอร์โทรศัพท์ร้านครับเบอร์โทรศัพท์ร้านครับก็เป็น080ครับ0728902ครับผมวันเวลาเปิดครับปิดนะครับก็เปิดทุกวันนะครับเปิดช่วง4 โมงครึ่งถึง4 ทุ่มครับผมทุกวันเลยอร่อยกันได้ทุกวันเลยใช่วันหยุดนะครับจะเลิกก็ไม่หยุดครับผมเปิดทุกวันครับดีจังเลยครับค
คุณเบิร์ตครับแล้วก็โปรโมชั่นมีอะไรบ้างครับ โปรโมชั่นตอนนี้คือเป็นสเปเชียลคือจัดทุกวันพุธนะครับก็จะเป็นมา4คนจ่าย3คนอ๋อมา4จ่าย3เลยใช่ก็เป็นเรื่องเหลือคือเราเหมือนแถม1คนนะครับผมก็ต่อหัวไปแล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งจะเป็นโปรโมชั่นวันเกิดสำหรับลูกค้าที่มาจัดวันเกิดที่ร้านหมูกระทะเราก็ตัวเจ้าของวันเกิดเองเราจะไม่ต้องจ่าย โปรโมชั่นวันเกิดนี้มีวันไหนบ้างครับโปรโมชั่นนี้คือวันเกิดนี้ได้ทุกวันเลยครับผมก็เป็นทุกวันครับทุกวันอยู่แล้วใช่ทุกวันอยู่แล้วเฉพาะวันเกิดเจ้าของวันเกิดก็บัตรประชาชนมายื่นได้เลยสมมติมาหลายๆคนแต่หนึ่งในนั้นมีวันเกิดคนเดียวก็คนเดียวคนนั้นได้ทานใช่ก็เป็นโปรโมชั่นแถมให้ไปเลยเป็นของขวัญวันเกิดดีจังเลยครับคุณผู้ชมครับสถานที่ตั้งครับสถานที่ตั้งอยู่ตรงนี้ครับแยกบ้านกลางเนี่ยครับผมตรงถ้าคนพื้นที่จะรู้ว่าอยู่หลังร้านหลังเบนซ์เพตาตรงข้ามกับปตทเพตาใช่ตรงนี้ด้านหน้าก็จะมีลานจอดรถด้วยใช่เป็นลานจอดรถมีที่ให้จอดรถสะดวกสบายครับจะไม่ต้องกังวลเรื่องการจอดรถใช่เพราะบางที่คือติดถนนใหญ่แล้วไม่มีที่จอดรถให้ลูกค้าก็จะแบบว่าจอดรถไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่จอดรถได้สะดวกแล้วก็มีเพจของร้านเพจ Facebook ครับโคตรซ่าทะเลเผาใช่ก็เข้ามาดูรายละเอียดได้เลยนะครับเห็นเมนูอาหารต่างๆมากมายเยอะแยะเลยนะครับคุณผู้ชมที่รักครับเรียนเชิญความอร่อยทยอยลงสู่กระเพาะแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยรังสรรค์วัตถุดิบมนุษย์รังสรรค์ความอร่อยนี่มีความอร่อยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยรังสรรค์แล้วเรารังสรรค์ความอร่อยรังสรรค์น้ำจิ้มนะรังสรรค์เครื่องดื่มน้ำจิ้มมันมี3สูตรเป็นซีฟู้ดเป็นน้ำจิ้มหมูแล้วก็น้ำจิ้มหวานครับผมแล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วเพิ่มที่ว่าเป็นส่วนของเนื้อย่างอันนี้อร่อยเหมือนกันเด็ดเลยครับที่เด็ดบอกได้เลยต้องลองครับต้องลองมาชิมดูต้องลองมาชิมดูต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวกันเองนะครับคุณผู้ชมครับโอกาสหน้าผมจะไปรีวิวร้านไหนอย่าพลาดเราจะมีความอร่อยมาเสิร์ฟแบบนี้อีกแล้วแน่นอนวันนี้เราส่งคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ